Apple Shop DIY วันนี้พาเพื่อนๆมาแฟลชเฟิร์มแวร์ Tasmota ให้กับ Sonos Power Elite ครับเพื่อนำไปใช้งานร่วมกับ Home Assistant ก็เนื่องจากว่าเฟิร์มแวร์เดิมๆของ Sonos Power Elite ณ ปัจจุบันไม่สามารถนำค่าที่อ่านได้เข้าไปใช้งานร่วมกับ Home Assistant ได้มาดูเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับโดยแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยตัวแรกครับก็คือ ESP Tool 4.1 ครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้ก็คือผมจะเอาไว้แบ็กอัพเฟิร์มแวร์เดิมๆของ Sonos Power Elite เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อกันพลาดนะครับหรือว่าอนาคตอยากจะกลับมาใช้เฟิร์มแวร์เดิมๆเครื่องมือที่2ครับก็คือ ESP Home Fetcher ครับ 1.4 ตัวนี้เอาไว้แฟลชเฟิร์มแวร์ Tasmota นะครับที่เราจะแฟลชกันในวันนี้นะครับส่วนที่3ครับในส่วนของเฟิร์มแวร์หรือว่าเทมเพลตต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับผมก็ดูมาจากเว็บไซต์ของ Tasmota นะครับแล้วก็ในลิงก์ที่มีการพูดคุยกันในส่วนของการพัฒนาเฟิร์มแวร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับทุกอย่างหาได้ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับตามลิงก์นี้เลยเทมเพลตต่างๆการพูดคุยปัญหาก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับรวมไปถึงลิงก์ของเฟิร์มแวร์ที่ใช้ด้วยนะครับก็ดูได้จากลิงก์นี้ได้หมดเลยอันนี้ก็เป็นลิงก์ของเฟิร์มแวร์ที่ใช้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการดาวน์โหลดทั้ง3ส่วนมาเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับเมื่อแตกไฟล์ออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลย ESP Tool ที่เอาไว้สำหรับแบ็กอัพนะครับแล้วก็ ESP Home Fetcher ที่เอาไว้แฟลชเฟิร์มแวร์แล้วก็มีเฟิร์มแวร์นะครับที่ดาวน์โหลดมาแล้ว Tasmota 32 bin สำหรับเครื่องมือที่จะใช้ในการแฟลชก็มีเครื่องมือชิ้นเดียวนี่แหละครับ USB to Serial ที่จะใช้ในการแฟลชเฟิร์มแวร์ครับสำหรับตำแหน่ง Pin Out ที่จะใช้ในการแฟลชนะครับเมื่อเราเปิดฝาหลังของ Sonos Power Elite มา Pin Out ก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับก็เรียงมาจากด้านซ้ายนะครับ VCC 3.3 โวลต์ RX TX แล้วก็ Ground ครับส่วน GPIO 0 ที่จะใช้ในการเข้า Flash Mode ก็ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มตรงนี้ค้างไว้ได้เลยนะครับกดค้างแล้วก็ต่อสายแฟลชเข้าไปแบบนี้นะครับก็คือสังเกตว่าถ้าอยู่ในแฟลชโหมดแล้วเราต่อสายแล้วเนี่ยไฟสัญญาณ Wi-Fi ด้านหน้าจะต้องไม่กระพริบเท่านั้นเองนะครับอันดับแรกผมจะทำการแบ็กอัพเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับโดยไปที่ Command Prompt ครับแล้วก็คำสั่งแรกผมจะตรวจสอบการเชื่อมต่อก่อนนะครับโอเคตอนนี้ตัวโปรแกรมก็สามารถอ่านข้อมูลของชิป ESP32 ของเราได้แล้วนะครับก็คือหน่วยความจำเป็น4 เมกนะครับรายละเอียดก็ตามที่แสดงขึ้นมาโอเคตอนนี้คือเราต่อสายถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับโปรแกรมแฟลชเรียบร้อยโดยการแบ็กอัพเฟิร์มแวร์ก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับจากนั้นก็รอจนกว่าโปรแกรมทำการแบ็กอัพเฟิร์มแวร์เดิมๆเก็บไว้นะครับเสร็จขั้นตอนการแบ็กอัพเฟิร์มแวร์ครับตอนนี้เราได้เฟิร์มแวร์ที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับเป็นไฟล์แบ็กอัพออกมาแบบนี้ขั้นตอนต่อไปเป็นการแฟลชเฟิร์มแวร์ Tasmota 32 ครับแล้วก็ใช้ ESP Home Fetcher เลือก Comport ของเราครับแล้วก็เลือกเฟิร์มแวร์ซึ่งก็เป็นเฟิร์มแวร์ Tasmota 32.bin นั้นก็เริ่ม Start Flash ได้เลยครับตอนนี้การแฟลชเสร็จเรียบร้อยครับใช้เวลาไม่นานจากนั้นเราก็ถอดสายออกได้เลยครับขั้นตอนต่อไปคือการคอนฟิกค่าในส่วนของ Tasmota ครับตอนนี้ผมจ่ายไฟให้กับ Sonos Power Elite เรียบร้อยครับแต่ว่าหน้าจอไม่แสดงผลก็ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเรื่องปกติเราต้องไปคอนฟิกให้กับตัว Power Elite ก่อนไปที่คอมของเรานะครับเลือก Access Point เชื่อมต่อ Access Point Tasmota ของเราครับ
จากนั้นไปที่ IP address มาตรฐาน Tasmota ครับเชื่อมต่อคือข่าย Wi-Fi จากนั้นให้เราทำการตั้งค่าเทมเพลตครับไปที่ configuration เลือกที่ config author ครับตรงนี้นะครับเราก็ไปเอาเทมเพลตมาเราจะ copy เทมเพลตอันนี้ก็ได้ครับแล้วก็มาใส่ช่องนี้ครับติ๊ก activate แล้วก็ save ถ้าเทมเพลตถูกต้องนะครับหน้าจอแสดงขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็สั่ง on สั่ง off ได้ครับตอนนี้ค่าแรงดันที่แสดงนะครับ233ถึง234โวลต์ก็ถือว่าตรงกันนะครับโอเคกรณีที่เพื่อนๆแฟลชเฟิร์มแวร์แล้วค่าที่แสดงขึ้นมาหรือว่าค่าที่อ่านได้มันไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปทำการคาลิเบรตได้ครับหลักการคาลิเบรตเราก็ไปที่ลิงก์ที่ Tasmota เขามีแนะนำไว้ให้นะครับ Power Monitoring Calibration เนี่ยตรงนี้ก็จะมีคำสั่งให้ทำการคาลิเบรตค่าในส่วนต่างๆนะครับว่าจะเป็นแรงดันนะครับ power หรือว่ากระแสนะครับก็มีคำแนะนำให้เราสามารถใช้ในการคาลิเบรตได้ทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับซึ่งในการคาลิเบรตเราก็ต้องไปที่หน้าคอนโซลนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งตามนี้นะครับ voltage set แล้วก็ตามด้วยค่าแรงดันที่มันควรจะเป็นนะครับ current set แล้วก็ตามด้วยค่ากระแสที่ควรจะเป็นอันนี้เราสามารถเซตได้นะครับให้มันตรงกับความเป็นจริงนะครับที่เหลือนะครับการตั้งค่าส่วนต่อไปก็คือเป็นการ config ส่วนของ Tasmota ก่อนที่เราจะนำเข้าสู่ Home Assistant แล้วก็เข้าไป config IP ของ Home Assistant เรานะครับโอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับที่เหลือเพื่อนๆก็นำไป config ค่าต่อกันเองได้แล้วนะครับหลังจากคอนฟิกค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วตอนนี้ Sonos Power Elite ก็พร้อมใช้งานกับ Home Assistant เรียบร้อยแล้วครับโดยผมนำเข้าผ่านทาง Indication Tasmota ซึ่งค่าพลังงานต่างๆที่อ่านได้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงครับแทบไม่ต้องไปคาลิเบรตหรือว่าปรับเทียบค่าใดๆนะครับทั้งแรงดันนะครับแล้วก็วัตต์แล้วก็กระแสนะครับตอนนี้ผมเทสกับหลอดไฟ7วัตต์นะครับซึ่งค่าที่อ่านได้ออกมาเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ประมาณ7วัตต์ส่วนที่หน้าจอของ Power Elite ก็อยู่ที่ประมาณ7วัตต์นิดๆนะครับก็ถือว่าได้ค่าที่ใกล้เคียงกันครับก็อาจจะต่างกันที่ทศนิยมที่อาจจะแสดงไม่ได้ในบางส่วนนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับกรณีของ Sonos TH Elite นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะแฟลชเฟิร์มแวร์ Tasmota ก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้ได้เลยนะครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเฟิร์มแวร์ก็ใช้ตัวเดียวกันครับต่างกันแค่เทมเพลตที่ต้องใช้เทมเพลตให้ตรงกับรุ่นเท่านั้นเองครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะอยากให้ผมทำคลิปแนะนำการแฟลช Sonos TH Elite ก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาเวลาแล้วก็ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ iProshop DIY ด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ